สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์สุดท้ายของอันดามันนาทีแห่งนี้มีวังพระจันทร์สัมพันธ์ค้าขายชายแดนไทยมาเลเหมือนน้องพี่มีไมตรีเหนียวแน่นเพราะต่างก็มาจากร่วมถิ่นแคว้นเดียวกันสวัสดีครับมาพบกับดิฉันนางสาวกุจิราพงษ์พันธ์ค่ะดิฉันนางสาวนัชราโตหมานค่ะผมนายธนวัฒน์ศรีสวัสดิ์ครับผมนายปุณณพัฒน์มัสสาลีครับผมนายรวิพลอิสโลครับและผมนายอานิสอานัมครับวันนี้พวกเราจะพามาดูการเลี้ยงสัตว์เชิงพาณิชย์ค่ะที่หาดลาวัยอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลค่ะไปรับชมกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะชื่อรุจิราเหมปดันค่ะเป็นเจ้าของกระชังปลาตำบลขอนคานส่วนประวัติความเป็นมาคือเพื่อหารายได้เสริมจากการออกทะเลค่ะเพราะเหมือนเราไปออกทะเลมาจะได้ปลามาแล้วเอามาเลี้ยงที่กระชังปลาเพื่อได้ต่อยอดไปขายต่อค่ะไปบ้างค่ะมีต้นทุนประมาณ 10,000 บาทค่ะจากการที่เราลงเลี้ยงครั้งแรกแล้วเราจะมีการจับปลาในรอบ6 เดือนจับครั้งปัญหาคือจะมีการตายในช่วงหน้าแล้งค่ะเหมือนปลามันจะเป็นแผลหรือว่ามีอาการเหมือนมันโผล่ขึ้นลอยตายค่ะแล้วมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรกับเหตุการณ์แบบนี้บ้างคะเราต้องกะช่วงฤดูกาลให้ได้แล้วก็เราจะได้แก้ไขปัญหาช่วงที่ปลาตายได้สถานที่จัดจำหน่ายคือจะมีรถมารับส่งค่ะจะจับในประมาณ100 ตัวต่อครั้งสถานที่ลงกระชังปลาคือตำบลขอนคานหมู่ที่3ค่ะทางการติดต่อคือทางเบอร์โทรคือ0943207407ค่ะแล้วก็ Facebook คือกะรุจิราค่ะค่ะขอบคุณนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับกระชังปลาในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะครับอากาศดีๆลมเย็นๆพัดปลิวโบกสุขกว่าสิ่งใดในโลกเมื่อได้มาเที่ยวบ้านฉัน